นี่คือเมตตาไม่เจือปนด้วยความทุกข์เมตตาอย่าเจือปนด้วยกิเลสทั้งนั้นท่านทั้งหลายสอนลูกท่านท่านจะมีเมตตาอย่าเจือปนบางคนเนี่ยมีเมตตาจริงแต่เจือปนเนี่ยจะเจือปนด้วยโทสะลูกท่านจะเสียหายเนี่ยตรงนี้น่าจะคิดตีความของธรรมะธรรมะแปลว่าธรรมชาติธรรมะแปลว่าสร้างความดีต้องละความชั่วได้